เจ้าพี่น้องเด้อนาเดียมาน้องเฮ็ดอิฐเฮ็ดมนต์หน่อยเนาะอันกันก่อนฟังให้โฮกินได้บ้านช่วยน้องไอ้เด้อยายหลายขึ้นเด้อองโหเด้อพี่น้องเด้อน้อยมื้อนี้จะน้อยงามนา